โคสกะสุนัขผลแห่งการเห่านำทางพระปัจเจกพระพุทธเจ้าสามีภรรยาคู่หนึ่งนำบุตรที่เพิ่งคลอดหนีความอดอยากสามีมีเจตนาทิ้งลูกไว้ระหว่างทางภรรยาไม่ยอมแต่บุตรก็ตายเมื่อถึงกรุงโกสัมพีสมัยที่โลกว่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งหนึ่งที่แคว้นอัลลกัปปะเกิดทุกขพิกภัยมีคนและสัตว์เริ่มล้มตายนายโกตุหาลิกะจึงพาภรรยาชื่อนางกาลีที่เพิ่งคลอดบุตรน้อยออกจากบ้านตั้งใจจะอพยพครอบครัวไปอยู่ที่กรุงโกสัมพีสองสามีภรรยาเดินทางไกลมาหลายวันเสบียงอาหารก็หมดลงทั้งสองได้รับความทุกข์ทรมานจากความหิวโหยเป็นอันมากมองไปทางไหนก็ยังไม่พบบ้านเรือนที่จะเข้าไปพึ่งพาอาศัยได้เลยสามีจึงปรึกษากับภรรยาว่าเอาอย่างนี้ดีไหมตอนนี้พวกเรากำลังอดข้าวอดน้ำตายลูกอ่อนของเราเป็นภาระมากเราต้องผลัดกันอุ้มทำให้การเดินทางล่าช้าเราทิ้งเขาไว้แถวนี้แหละเมื่อเรารอดชีวิตไปแล้วเราก็สามารถมีลูกใหม่ได้นางกาลีผู้เป็นภรรยาแย้งว่าฉันอุ้มท้องมาถึง 8-9 เดือนเขาเป็นลูกคนแรกและคนเดียวเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขแท้ๆของเราท่านทิ้งเขาได้ลงคอหรือสามีเห็นว่าภรรยาไม่ยินยอมก็ไม่ได้กล่าวอะไรอีกผลัดกันอุ้มบุตรแล้วเดินทางต่อไปหลายชั่วโมงต่อมาทุกขเวทนาอันเกิดจากความหิวโหยก็เกิดเบียดเบียนนายโกตุหาลิกะมากขึ้นอีกขณะนั้นเขาเป็นคนอุ้มลูกเขาก็พูดเกลี้ยกล่อมให้ภรรยาทิ้งลูกอีกว่าถ้าเราสองคนยังไม่ตายก็มีลูกใหม่ได้อีกเราต้องยอมทิ้งเขาไว้นะไม่งั้นพวกเราก็จะต้องตายแน่ภรรยาก็ห้ามปรามอีกสามีพูดวิงวอนอีกนางก็ทำเฉยไม่พูดอะไรรับลูกไปอุ้มแล้วเดินต่อไปพอรู้สึกหมดแรงอุ้มก็ส่งให้สามีเป็นคนอุ้มคนทั้งสามเหนื่อยอ่อนเต็มทีทารกน้อยหลับอยู่ในอ้อมแขนของนายโกตุหาลิกะคราวนี้เขาคิดว่าเราจะแกล้งเดินช้าลงให้เธอเดินทิ้งห่างเราออกไปแล้วเราจะทิ้งลูกเองนางกาลีเดินห่างออกไปนายโกตุหาลิกะก็หยุดหาจุดที่จะวางทารกเขาเห็นพุ่มไม้เตี้ยพุ่มหนึ่งก็เดินเข้าไปแล้วเด็ดใบไม้วางเรียงที่พื้นที่วางทารกลงนอนบนใบไม้นั้นแล้วรีบเดินตามภรรยาไปภรรยาหันมามองไม่เห็นสามีอุ้มลูกก็ตกใจร้องโวยวายว่าท่านเอาลูกไปไว้ที่ไหนสามีจึงตอบว่าเราให้เขานอนอยู่ที่ใต้พุ่มไม้โน่นนะเรารีบเดินต่อไปเถอะก่อนที่จะมืดค่ำภรรยาร้องไห้ลำพันว่านายท่านอย่าทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้เลยฉันทิ้งลูกไว้ไม่ได้ฉันขาดลูกที่เกิดจากอกของฉันไปไม่ได้ท่านจงรีบไปอุ้มเขามาเร็วๆเลยเมื่อกล่าวจบนางก็สุดนั่งร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนานายโกตุหาลิกะจึงรีบไปวิ่งอุ้มลูกมาให้ภรรยา
ทั้งสองผัดกันอุ้มลูกแล้วเดินต่อไปครั้นถึงกรุงโกสัมพีแล้วแต่ทารกน้อยบอบช้ำจากการเดินทางครั้งนี้มากสิ้นใจตายเมื่อเข้าสู่เขตกรุงแล้วอกุศลเจตนาที่เขาจงใจทิ้งบุตรในครั้งนี้ทำให้เขาถูกบิดามารดาทิ้งถึง7 ภพเช่นภพที่เด็กชายโคสกะถูกมารดาที่เป็นโสเภณีสั่งให้หญิงรับใช้นำไปทิ้งไว้ที่กองขยะฝ่ายนางกาลีเศร้าโศกเสียใจคร่ำครวญว่าลูกของเราช่างบุญน้อยจริงๆมาถึงกรุงโกสัมพีแล้วเจ้าจะไม่ต้องอดอยากแล้วแต่เจ้าก็มาตายจากอ้อมอกของแม่ไปอภัยให้พ่อกับแม่ด้วยแล้วจัดการฝังศพของลูกเช้าวันนั้นทั้งสองเดินมุ่งหน้าจะเข้าไปในกรุงระหว่างทางก็พบเรือนของนายโคบาลบ้านของคนเลี้ยงโคเลี้ยงไว้สำหรับรีดนมขายนมกำลังมีงานมงคลคือทำขวัญแม่โคและลูกโคที่เพิ่งจะคลอดก่อนจะทำพิธีทำขวัญโคเขาได้จัดเตรียมข้าวปลายาตไว้จำนวนมากเพื่อถวายพระปัจเจกพระพุทธเจ้าซึ่งเขานั้นได้นิมนต์ให้ท่านมารับบิณฑบาตทุกวันทั้งวันนี้เป็นวันมงคลของเขาจึงจัดเตรียมข้าวปลายาตไว้มากมายเป็นพิเศษเพื่อเลี้ยงคนในเรือนด้วยพระปัจเจกพระพุทธเจ้ามารับบิณฑบาตข้าวปลายาตแล้วกลับไปยังที่อยู่ชั่วคราวภายในป่านอกกรุงโกสัมพีนายโคบาลเห็นสองสามีภรรยาเดินโซซัสโซเซผ่านมาก็ถามว่าพวกท่านมาจากไหนกำลังจะไปไหนกันทั้งสองจึงเล่าความเป็นมาให้เขาฟังนายโคบาลรู้เรื่องแล้วรู้สึกสงสารให้คนจัดข้าวปลายาตกับเนยใสจำนวนมากให้กินได้ตามใจปรารถนาผู้เป็นภรรยายังไม่ส่างโศกที่บุตรตายแม้จะรู้สึกหิวก็กินไม่ลงนางจึงกล่าวกับสามีว่านายอดอาหารมาหลายวันแล้วรีบกินเถอะท่านยังมีชีวิตอยู่ฉันก็จะมีชีวิตอยู่เพราะฉันต้องพึ่งพิงท่านกินก่อนเถิดเดี๋ยวฉันค่อยกินสามีหิวจัดรีบบริโภคข้าวปลายาตจำนวนมากส่วนภรรยาค่อยๆลิ้มเนยใสทีละน้อยนายโคบาลเห็นสองคนบริโภคอาหารแล้วตนเองก็ไปนั่งบริโภคข้าวอย่างที่นั่งของตนรับประทานอาหารไปก็ปั้นก้อนข้าวปลายาตให้แม่สุนัขตัวโปรดที่นอนอยู่ใต้ตั่งไปด้วยนายโคตุหาริกะเห็นแล้วคิดว่าหมาตัวนี้มันมีบุญมันได้กินอาหารดีๆอย่างนี้ทุกวันหลังจากการบริโภคอาหารแล้วทั้งสองก็ขอพักแรมค้างในบริเวณบ้านของนายโคบาลก่อนเพราะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมากแต่ความที่เขากินอาหารมากเกินไปอึดอัดมากไฟธาตุไม่อาจย่อยอาหารได้ดีตกกลางคืนเขาก็หายใจไม่ออกสิ้นใจตายแล้วเกิดในท้องของสุนัขตัวเมียนั้นนางกาลีผู้เป็นภรรยาและคนในเรือนช่วยกันนำร่างของเขาไปทำฌาปนกิจเสร็จแล้วนางก็ขออาศัยอยู่เป็นคนรับจ้างทำการงานให้แก่นายโคบาล
นางเห็นว่าจะมีพระผู้เป็นเจ้าพระปัจเจกพระพุทธเจ้ามารับบิณฑบาตที่เรือนทุกวันเมื่อได้ข้าวสารมาก็จะหุงหาอาหารใส่บาตรท่านใส่แล้วก็กล่าวว่าท่านเจ้าขาขอให้กุศลที่ทำนี้ส่งผลถึงสามีและลูกของดิฉันด้วยเถิดวันไหนไม่ได้ข้าวสารมานางก็จะคอยไหว้ด้วยจิตที่เลื่อมใสแล้วไปรับข้าวสุกจากนายโคบาลมาบริโภคเลี้ยงชีวิตสุนัขตัวเมียเมื่อคันแก่ขึ้นตามลำดับราว 5-6 เดือนแล้วคลอดลูกสุนัขเพศผู้ออกมาตัวหนึ่งมันเจริญเติบโตขึ้นต่อมานายโคบาลก็ให้น้ำนมโคแก่ลูกสุนัขกินเรื่อยมาวันใดที่พระปัจเจกพระพุทธเจ้านั่งฉันพัดในเรือนท่านก็จะแบ่งก้อนข้าวให้ลูกสุนัขกินสุนัขน้อยคือนายโกตุหาริกะจึงมีความรักใคร่คุ้นเคยกับท่านมากตามปกตินายโคบาลจะหาเวลาว่างไปปฏิบัติและสนทนากับพระปัจเจกพระพุทธเจ้าในป่าที่ท่านพำนักไม่ไกลบ้านมากนักวันละ2 เวลายามที่เข้าไปหาท่านสุนัขก็จะเดินติดตามเขาไปด้วยซึ่งทางเดินที่ไปบรรณศาลานั้นมีหญ้าค่อนข้างรกเขาต้องถือไม้ยาวติดมือไปด้วยเพื่อตีพงหญ้าบ้างพุ่มไม้บ้างขับไล่งูและสัตว์ที่มีพิษให้หนีไปบริเวณใดรกมากเขาก็จะตีไม้ส่งเสียงดังว่าไปไปสุนัขก็จะจดจำว่าบริเวณนั้นผู้เป็นนายส่งเสียงขับไล่สัตว์ร้ายวันหนึ่งนายโคบาลกล่าวกับพระปัจเจกพระพุทธเจ้าว่าท่านผู้เจริญถ้าวันไหนผมไม่อาจนำน้ำหรือเภสัชมาถวายท่านได้ผมจะส่งสุนัขตัวนี้มาหาท่านเห็นสุนัขแล้วได้โปรดไปที่บ้านของกระผมนะขอรับจะมีคนคอยนำสิ่งของที่ควรถวายแก่ท่านเองแต่นั้นมาวันใดที่นายโคบาลไม่ว่างเขาก็จะกล่าวกับสุนัขแสนรู้ว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงไปนำทางพระผู้เป็นเจ้ามาทีนะสุนัขฟังแล้วเข้าใจวิ่งออกไปทางที่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าอยู่เดินไปถึงบริเวณใดที่นายโคบาลเคยใช้ไม้ตีขับไล่สัตว์ร้ายมันก็จะเห่า3 ครั้งขับไล่สัตว์ร้ายบ้างถึงบรรณศาลาแล้วก็เห่า3 ครั้งนอนหมอบรออยู่พระปัจเจกพระพุทธเจ้ารู้ว่าสุนัขมาตามแล้วนุ่งห่มจีวรถือบิณฑบาตแล้วเดินออกมาสุนัขก็จะออกเดินนำทางทันทีสุนัขจะทำหน้าที่ในวันที่นายโคบาลไม่ว่างบางคราวท่านต้องการทดสอบว่าสุนัขจะทำอย่างไรท่านก็แกล้งเดินไปทางอื่นบ้างมันรู้แล้วก็จะรีบวิ่งมายืนขวางหน้าไม่ให้ท่านเดินบางคราวท่านก็แกล้งเดินเลี่ยงมันเพื่อจะเดินต่อไปสุนัขก็จะใช้ปากงับชายจีวรหรือชายผ้านุ่งดึงให้ท่านกลับมาในทางที่มันต้องการความรักใคร่ที่สุนัขมีต่อท่านมีกำลังมากมายทีเดียวจนกระทั่งวันหนึ่งนายโคบาลได้ถวายผ้าเพื่อให้ท่านทำเป็นจีวรพระปัจเจกพระพุทธเจ้ากล่าวว่าท่านผู้อุปถากการทำผ้าสำหรับใช้สอยเป็นจีวรเป็นกิจที่อาตมาทำคนเดียวได้ยาก
อาตมาจะกลับไปหาหมู่พระปัจเจกพระพุทธเจ้าณภูเขาคันธมาศให้พวกท่านช่วยทำนะนายโคบาลกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นขอท่านผู้เจริญอย่าไปนานนักนะทำเสร็จแล้วได้โปรดกลับมาหากับผมอย่างเดิมเพื่อผมและคนมากมายจะได้บำเพ็ญบุญสุนัขฟังคำสนทนาแล้วเข้าใจมันมีอาการเศร้าสลดเดินติดตามนายโคบาลส่งพระปัจเจกพระพุทธเจ้าได้ระยะหนึ่งท่านกล่าวว่าเท่านี้ก็พอแล้วผู้มีอายุท่านจงกลับไปที่เรือนเถิดอาตมาขอตัวก่อนจากนั้นท่านก็เหาะขึ้นไปสู่อากาศมุ่งหน้าไปสู่ภูเขาคันธมาศนายโคบาลและสุนัขมองตามไปสุนัขยืนพร้อมกับเห่าส่งท่านไปด้วยเมื่อท่านพ้นสายตาไปสุนัขก็หัวใจแตกตายแล้วเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีนางเทพอัปสร 1,000 เป็นบริวารแวดล้อมเป็นเทพบุตรที่มีลักษณะพิเศษคือยามพูดกระซิบเสียงกระซิบยังดังไปไกลถึง16 โยชน์ส่วนเสียงพูดตามปกติก็ดังกบเทพนครของเทวดาชั้นดาวดึงส์เป็นนครภายในการปกครองของท้าวสักกะเทวราชซึ่งมีขนาด 10,000 โยชน์ทั้งหมดด้วยเหตุนี้เทพบุตรนี้จึงได้ชื่อว่าโกสกะเทพบุตรการอุบัติในสวรรค์ก็ดีการมีเสียงพูดดังไกลกว่าเทวดาอื่นๆก็ดีล้วนเป็นผลแห่งความรักความเคารพและช่วยเหลือแด่พระปัจเจกพระพุทธเจ้า